บนโซเชียลแชร์เตือนผู้หญิงระวัง7พฤติกรรมเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกเช่นมีเพศสัมพันธ์หรือมีบุตรตั้งแต่อายุยังน้อยเปลี่ยนคู่นอนบ่อยสูบบุหรี่ไปจนถึงทานยาคุมกำเนิดเป็นเวลานานชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับสูตินรีแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจครับ7พฤติกรรมที่เขาแชร์เหล่านี้เสี่ยงมะเร็งปากมดลูกจริงไหมครับปัจจุบันทางการแพทย์พิสูจน์พบแล้วครับว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อไวรัส HPV สายพันธุ์ก่อมะเร็ง7พฤติกรรมเป็นพฤติกรรมที่อาจจะมีความสอดคล้องกับพฤติกรรมของคนไข้ที่จะรับเชื้อ HPV ครับ7พฤติกรรมเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกที่เขาแชร์กันมีดังนี้ครับ 1. มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยคนไข้ที่มีพฤติกรรมมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อยๆครับในขณะนั้นเนี่ยอายุยังน้อยภูมิต้านทานในการต่อต้านเชื้อโรคอาจจะยังไม่ดีอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการรับเชื้อมากกว่าคนปกติครับ 2. เปลี่ยนคู่นอนบ่อยสำหรับสุภาพสตรีที่มีคู่นอนหลายคนหรือว่าเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆอาจจะมีคู่นอนบางคนมีเชื้อ HPV อยู่ก็อาจจะทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อหรือรับเชื้อ HPV เข้ามาครับ 3. เขาบอกทานยาคุมกำเนิดติดต่อกันเป็นเวลานานก็เสี่ยงการรับประทานยาคุมกำเนิดกับการเกิดมะเร็งปากมดลูกจริงแล้วเป็นทฤษฎีครับว่าอาจจะทำให้เยื่อบุหรือว่ามูกบริเวณปากมดลูกเนี่ยมีปริมาณน้อยลงไปทำให้กลไกการป้องกันเชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสเนี่ยบกพร่องไปจะทำให้คนไข้เนี่ยมีความเสี่ยงต่อการรับเชื้อได้มากขึ้น 4. มีบุตรตอนอายุยังน้อยการคลอดลูกตั้งแต่อายุน้อยๆไม่มีผลกับการเกิดมะเร็งปากมดลูกครับแต่สิ่งที่เป็นผลกับมะเร็งปากมดลูกคือการที่มีคู่นอนหลายคนหรือการรับเชื้อไวรัส HPV มากกว่าสุภาพสตรีที่มีลูกตั้งแต่อายุน้อยๆหมายความว่ามีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อยๆก็อาจจะมีเรื่องของพฤติกรรมที่เสี่ยงในการรับเชื้อไวรัส HPV 5. เขาบอกได้รับสารก่อมะเร็งอย่างต่อเนื่องเช่นสูบบุหรี่ก็เสี่ยงจริงเหรอครับการสูบบุหรี่เป็นระยะเวลานานๆจะทำให้ออกซิเจนในกระแสเลือดอาจจะมีระดับที่ต่ำกลไกการไหลเวียนของเลือดอาจจะบกพร่องไปดังนั้นการสูบบุหรี่อาจจะทำให้กลไกในการป้องกันเชื้อโรคของร่างกายโดยเฉพาะบริเวณปากมดลูกเนี่ยบกพร่องไปจึงมีความเสี่ยงทำให้ไวรัส HPV อยู่บริเวณนั้นนานกว่าปกติและพัฒนาตัวจนเกิดเป็นมะเร็งได้ครับ 6. มีภาวะภูมิคุ้มกันร่างกายอ่อนแอเนื่องจากไวรัส HPV เป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งครับดังนั้นมีความจำเป็นที่ร่างกายจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาฆ่าเชื้อโรคในคนไข้ที่ภูมิต้านทานบกพร่องหรือไม่แข็งแรงภูมิต้านทานในขณะนั้นผิดปกติก็จะมีความเสี่ยงที่ร่างกายจะรับเชื้อโรคเข้ามาสุดท้าย 7. เขาบอกเคยมีประวัติเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คนไข้ที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มักจะมีมากกว่า1โรคครับเนื่องจากว่าอาจจะมีพฤติกรรมเสี่ยงอาจจะรับเชื้อหลายชนิดรวมทั้งเชื้อ HPV ด้วยแม้หลายพฤติกรรมจะเป็นความเสี่ยงแต่มะเร็งปากมดลูกก็สามารถป้องกันได้ดังนี้ครับช่องทางที่เชื้อ HPV จะเข้าสู่ร่างกายโดยหลักใหญ่ๆเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มีเชื้ออยู่ดังนั้นการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือพฤติกรรมรักนวลสงวนตัวมีเพศสัมพันธ์เมื่อถึงเวลาอันควรรวมทั้งการฉีดวัคซีนป้องกันการเกิดมะเร็งปากมดลูกก็คือวัคซีนที่ป้องกันการติดเชื้อไวรัส HPV นั่นเองครับสรุปแล้ว7พฤติกรรมเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ7พฤติกรรมเสี่ยงมีความสอดคล้องที่จะนำไปสู่การรับเชื้อ HPV จริงครับสามารถแชร์ได้ครับระวังโรคร้ายด้วยการเรียนรู้และหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์เช็คให้ชัวร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์